ผ่านมาแล้วเป็นเวลา5 วันแต่ว่าเรายังไม่ได้ดู MV Hot Sauce ของน้องดรีมเลยมันเป็นไปได้ยังไงแล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ที่กำลังตัดคลิปอยู่ก็คือผ่านมาจะเป็นเดือนแล้วนั่นแหละก็คือเรายังไม่ได้มีเวลาได้ดู MV ของน้องดรีมเลยแต่ว่านั่นแหละจากที่เห็นมาในทวิตรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็รู้สึกว่ารูปอัลบั้มเนี้ยของน้องดรีมดีทุกรูปเลยอะน่ารักหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าอาร์ตเวิร์กอะน่ารักมากแบบสีสันคืออย่างที่ทุกคนเห็นคือสีมันแบบชุดฉาดสีสดใสมากมันเลยแบบดูขี้เล่นดีอ่ะแบบน่ารักก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมาตั้งใจดู MV Hot Sauce ของน้องดรีมแล้วก็จะพลิกมาสักช็อตของน้องดรีมแล้วก็วาดออกมาให้มันเป็นสไตล์การ์ตูนของเราเองปังสีคือแบบก็หลังจากที่ เลือกอยู่นานมากเพราะว่าชอบทุกช็อตเลยก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะวาดช็อตนี้ของน้องเฮชาแหละน้องเจมินเพราะว่าช็อตนี้คือสุกชอบมากมันน่ารักและขี้เล่นอะคือแบบ2 คนที่กำลังรอ ให้ซอสหยดลงปากมาแบบน่ารักอะแล้วก็รู้สึกว่าองค์ประกอบภาพนี้มันเราชอบโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าสีสวยดีแบบมีทั้งเหลืองเขียวนิดหน่อยฟ้านิดหน่อยแดงนิดหน่อยแล้วก็แบบสีเบสอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนั่นแหละไม่มีเหตุผลอะไรมากกว่านี้หรอกนะว่ามันน่ารักก็เดี๋ยวจะลองวาดรูปนี้ออกมาให้มันเป็นการ์ตูนสไตล์เราก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้ามันเป็นการ์ตูนแล้วจะเป็นยังไงปังเริ่มต้นกันที่การร่างสเก็ตไม่กล้าใช้คำว่าสเก็ตเลยก็คือแบบแกล้งวาดไปก่อน1 รอบแล้วก็เอามาลด opacity ของ draft sketch แล้วก็วาดอีกเลเยอร์หนึ่งทับเป็นแบบว่าเลเยอร์ที่มันเป็นเส้นดีๆของเราคือแบบเหมือนแต่ก่อนเราก็ไม่เคยทำวิธีนี้จนกระทั่งไปดูยูทูบเบอร์หลายๆคนที่แบบเขาวาดการ์ตูนอะไรเงี้ยก็เห็นว่าแบบเขาก็ทำแบบนี้ซึ่งมันเวิร์กจริงๆคือเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบบเฮ้ยเราจะวาดยังไงให้มันเนียบให้มันสวยให้มันปังก็คือวาดไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดเอาทีหลังมันก็ช่วยประหยัดเวลาได้ไปเยอะนั่นแหละก็เราวาดน้องเฮชันกับแจมินใช่ไหมก็พยายามอย่างที่สุดที่จะดึงเอาลักษณะเด่นของทั้ง2 คนนี้ออกมาอย่างแจมินอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคแจมินคือแบบหน้าเรียวตาโตหรือแบบอย่างแฮชันก็คือมีความแบบจะมีความหน้ากลมกว่านิดนึงแต่จริงรู้สึกว่าน้องแฮชานก็คืออะไรก็ได้ที่เหมือนหมีคือรู้สึกว่าน้องแฮชานดูเหมือนหมีเหมือนหมีในเรื่องอะไรวะเหมือนบูบูในโยกิแบร์ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละน้องแฮชันเหมือนหมีแล้วก็พยายามจะแบบวาดอะไรก็ตามที่คนที่ดูเหมือนหมีอะไรเงี้ยแต่ว่ายากกว่าเดิมอีกนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการวาดคนให้เหมือนหมีวาดหมีให้เหมือนคนช่างมันเถอะคือจริงๆมันก็ควรจะเอาเอลิเมนต์ของแต่ละคนออกมาใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ยังทำไม่ค่อยเป็นแต่ก็คือเราก็มีทริคว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถวาดหน้าให้เหมือนได้ก็เอาแวดล้อมอื่นๆให้มันคล้ายไว้ก่อนเช่นแบบเสื้อผ้าทรงผมสีเครื่องประดับอะไรเงี้ย
คือเอาให้มันใกล้เคียงคนที่เห็นรูปนี้มาก่อนเขาก็จะรีมายได้ว่าแบบอ๋อรูปนี้เราวาดมีเรฟมาจากตรงไหนอะไรเงี้ยเราเคยแบบเห็นคนหนึ่งที่เขาวาดเขาแบบดึงเอาลักษณะเด่นของคนที่เขาวาดออกมาได้แบบเก่งมากแบบตาคือมันไม่ได้แบบเป็นภาพเหมือนอะมันเป็นการ์ตูนนะแต่ว่าคือเราเห็นแล้วรู้ทันทีเลยว่าคนเนี้ยใครซึ่งเป็นสกิลที่น่าสนใจมากแต่ก็คงต้องแบบฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ถ้าจะพูดถึง MV นี้เนี่ยคือสิ่งที่เราชอบที่สุดเลยก็คือสีคือเราอะรู้สึกว่าสีของ MV เนี่ยมันโอเคมันมีทั้งโทนช็อตที่เป็นสีเบสสีแบบน้ำตาลครีมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีสีที่ฉูดฉาดเข้ามาร่วมด้วยแบบพวกสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งคือมันพอฟังกับดนตรีเรารู้สึกว่ามันให้อารมณ์ที่แบบสนับสนุนกันได้ดีมากแล้วก็อันนี้โดยส่วนตัวเลยมากๆก็คือรู้สึกว่าโอเคสีฟ้าที่เขาเลือกใช้ใน MV เนี่ยที่มันจะเป็นฟ้าแบบสดใสฟ้าแบบฟ้าสว่างกับสีเหลืองที่มันแบบเป็นเหลืองก็เป็นเหลืองสดไม่รู้ไงว่าเรียกว่าเหลืองอะไรแต่ว่านั่นแหละคือเลยโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าสีฟ้านี้กับสีเหลืองเนี่ยมันเข้ากันแล้วเราก็ชอบมากๆแบบอย่างเช่นทุกคนน่าจะเห็นสูตรน้องแจมินที่แบบฟ้าอะไรเงี้ยมันเข้ากันได้ดีคือพอมันมีทั้งฉากที่เป็นสีแบบอบอุ่นวอร์มแบบให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่ทะเลทรายแล้วก็สักพักนึงก็ตัดมาเป็นสีที่มันสดใสอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีไดนามิกลูกเล่นที่แบบต่างกันดีน่าสนใจแล้วก็เขาชอบมากเป็นพิเศษตรงช่วงที่มันเป็นที่เป็นทุกคนเต้นกันแล้วก็เป็นเซตเดิมนี่แหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนไฟที่มันฉายอยู่ที่แบบข้างหลังอะคือพอเปลี่ยนไฟแล้วมันให้อีกมูดไปเลยอะมันแบบมันเปลี่ยนมูดได้ดีที่เป็นไฟเขียวๆแดงๆอะไรเงี้ยชอบมากเลยมันแบบยิ่งพอไปกับดนตรีแล้วก็โอ้ยมันมากรู้สึกว่าถ้าเกิดไปคอนนะมันจะแบบเพลงนี้จะต้องสนุกมากๆแน่ๆอ่ะเมื่อไหร่จะได้ไปคอนขอร้องเถอะอยากไปคอนพูดถึงเสื้อผ้าหน้าผมก็รู้สึกว่าสำหรับคอนเซปต์อัลบั้มนี้เราค่อนข้างชอบเลยนะเหมือนภาพที่ปล่อยออกมาอะไรเงี้ยที่มีแบบหลายๆเวอร์ชันอะคือมันดีทุกเวอร์ชันเลยอะเสื้อผ้าอะไรต่างๆแบบสีอาร์ตเวิร์กกราฟิกทุกอย่างมันแบบมันสวยแล้วคือวาดไปเรื่อยๆก็จะแบบดูสลับกันไประหว่าง MV น้องดรีมกับภาพที่วาดใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเติบโตขึ้นไปเยอะมากเลยอะจากแบบโอเคชิววิ่งกัมในวันวานมาจนสู่ฮอตซอสในวันนี้ดีเราก็อายุพอๆกับน้องดรีมนะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่โตเลยเวลาแบบเห็น NCT Dream ขึ้นไลฟ์ก็คืออะไร feeling คุณแม่แบบว่าโหอย่างพราวทั้งที่ความจริงแล้วคืออะไรเรามันเป็นใครเอ่ยทริคหนึ่งในการลงสีที่เราค้นพบจากการใช้ Procreate ก็คือสมมติว่าเราทำงานสไตล์ illustration ที่มันไม่ได้เป็นแบบเส้นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบผู้การหรืออะไรขนาดนั้นอะคือถ้าเราอยากได้แบบสีที่มันแบบ solid เป็นก้อนๆไปเลยอะเราใช้วิธีกดที่เลเยอร์นั้นแล้วก็คลิกแบบมันจะมีหลายออปชันให้เลือกใช่ไหมกดที่เลเยอร์แล้วก็เลือกไปที่ reference ให้มันติ๊กถูกที่เลเยอร์นั้นแล้วเราก็จะสามารถแบบดึงสีลากเข้ามาแบบใส่ได้เลยคือไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเราเพิ่งค้นพบได้เมื่อไม่นานมานี้เพราะก็เพิ่งมาใช้ Procreate ได้เมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบโอ้นี่มันช่วยชีวิตไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเราไม่ต้องมานั่งระบาย
ไปเรื่อยอะไรเงี้ยส่วนบลัชที่เราใช้ก็จะเป็นเส้นแบบเส้นธรรมดาเลยแล้วเราปรับแบบให้มันมีความหนืดหน่อยๆอะเวลาวาดมันก็จะแบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบเวลาที่บัตรมันมีความหนืดคือเราเป็นคนที่มือค่อนข้างจะสั่นง่ายอะพอวาดลงบน iPad ใช่ไหมมันจะมีความแบบเส้นมันจะเชคแบบสั่นๆแล้วก็ไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยพอปรับความหนืดขึ้นมันก็ทำให้เส้นเรานิ่งขึ้นมั่นคงขึ้นแต่ว่าอันนี้คือใช้พวกแบบสำหรับพวกเส้นกรอบหรืองานที่ต้องการให้มันแบบดูเป็นรูปทรงเป็นเวกเตอร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะช่วยได้ดีและในที่สุดก็เสร็จแล้วจ้าเย้